สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพลอยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ห่างหายกับทุกคนไปนานเลยเนาะเพราะว่าก็ติดช่วงโควิดด้วยเนาะแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายเพราะว่าต้องไปจัดการอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็มีคนหลังไมค์เนาะมาถามพลอยแบบเยอะมากเลยว่าช่วงโควิดจัดการยังไงนะคะธุรกิจมีปัญหาทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็ต้องจัดการกับใจตัวเองยังไงทำธุรกิจนี่เจอปัญหาเยอะแยะมากเลยต้องเล y off พนักงานออกหรือว่าอะไรก็มีคนปรึกษาพลอยมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้พลอยก็กลับมาอัดคลิปให้แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงโควิดที่ผ่านมาน้องพลอยก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากๆสำหรับพลอยเลยนะคะคือทุกคนต้องเล่าก่อนตอนนี้มันเป็นวันที่วันนี้ค่ะตอนนี้มันคือต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วใช่ไหมคะก็คือมันติดช่วงโควิดมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมีนาเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะแบบมันเกินครึ่งปีแล้วนะคะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าธุรกิจที่เขามีปัญหามันก็จะต้องมีอยู่2 ทางตอนนี้ก็ไม่หายไปเลยก็คือพัฒนาแล้วก็สามารถคงอยู่ได้นะคะแล้วก็พลอยก็คือเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงๆเพราะรู้ว่ามันเหนื่อยแล้วก็หนักมากๆนะคะจะบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยคือเป็นวิกฤตครั้งแรกเลยในการทำธุรกิจของพลอยนะคะเพราะว่าพลอยก็เพิ่งเริ่มทำธุรกิจมาประมาณ2 ปีกว่าเนาะเกือบ3 ปีนะคะก็เจอพร้อมกันทุกคนแล้วก็เจอครั้งใหญ่ยิ่งใหญ่เลยนะคะพร้อมกับทุกๆคนเลยนะคะจะแชร์ให้ทุกคนฟังด้วยประสบการณ์จริงเลยเนาะคือแบบเราจะไม่มีการแอปอะไรใดทั้งสิ้นเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าประสบการณ์ของพลอยมันจะได้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะก็คือว่าช่วงโควิดอะค่ะตอนแรกอะบอกเลยว่าเราไม่ได้ประเมินสถานการณ์ว่ามันจะแบบเลวร้ายขนาดนี้ที่ผ่านมาเนาะคือตอนแรกเลยพลอยก็คิดว่าแบบมันก็คือเป็นโรคเนาะโรคติดต่ออันนึงที่สุดท้ายแล้วมันก็จะสามารถคนก็จะมีภูมิคุ้มกันขึ้นหรือว่าอะไรที่ทุกคนสามารถจัดการให้อยู่กับมันได้เป็นอย่างปกติหรือใกล้เคียงเดิมที่สุดเนาะแต่ว่าปรากฏแล้วของจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคนคือที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีทั้งแบบล็อกดาวน์ด้วยปิดประเทศด้วยคือร้านปิดบ้างโรงเรียนต้องมาเรียนออนไลน์คือมันเกิดแบบหลายอย่างขึ้นอย่างที่ทุกคนรู้กันนะเนาะคือมันไม่ได้เป็นเพราะตัวของโรคอย่างเดียวด้วยมันเกิดกับจากการนโยบายของภาครัฐต่างๆด้วยเราก็ต้องรับนำมาใช้นะคะแล้วก็มาปรับให้เรามาพัฒนาให้เราสามารถอยู่ได้ในยุคที่เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็คือตอนแรกอะค่ะพลอยบอกเลยว่าก็ค่อนข้างช็อกเพราะว่าเราประเมินไว้สถานการณ์หนึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้อ่ะกลับไปดูคลิปพอยได้ตอนคลิปที่ใส่ชุดสีเหลืองเรื่องโควิดเนาะตอนนั้นพอยประเมินไว้น่าจะประมาณซึ่งสามารถ handle ได้ในสถานการณ์ที่แย่แต่ก็คือไม่ได้แย่แบบสุดๆอย่างที่เราผ่านมานะคะแต่ว่าของจริงอ่ะคือมันเยอะอย่างที่บอกไปทีนี้ตอนนั้นนะคะมันเร็วมากทุกอย่างมันเร็วจนพลอยเชื่อว่าหลายๆธุรกิจก็ไม่มีใครน่าจะปรับตัวทันยิ่งธุรกิจที่มันแบบใหญ่มากๆมีคนในองค์กรเยอะมากๆมีprocess ที่ต้องรันหรืออะไรหรือว่าต้องติดต่อกับต่างประเทศอะไรเงี้ยก็คือน่าจะต้องแบบสตาร์ทไปเลยก็ต้องหาวิธีแก้เนาะแต่ก็คือพอยมาจนถึงทุกวันนี้พอยจะบอกว่ารอดแล้วนะคะคือสำหรับธุรกิจของพอยเองตอนเนี้ยรอดแล้วพอยค่อนข้างแฮปปี้มากกับสิ่งที่ผ่านมาที่เราพัฒนากันมาแล้วก็สามารถอยู่มาได้จนถึงตอนนี้นะคะก็บอกเลยว่าไม่ง่ายมาพูดตอนนี้คือแบบยิ้มแต่แบบช่วงเวลานั้นค่อยเครียดมากเลยนะเป็นช่วงเวลา5-6 เดือนที่เครียดที่สุดในชีวิตแล้วอะคือการเรียนหนังสือหรืออะไรมันก็คือไม่ถึงขนาดนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความแบบความเป็นอยู่ของพนักงานของพลอยด้วยแล้วทุกคนจะแบบเอาเงินยังไงใช้ยังไงคือมันเป็นแบบปากท้องแล้วอะทีนี้ก็เลยต้องเล่าก่อนว่าตอนที่ในจังหวัดนั้นนะคะที่พลอยเริ่มช็อกอยู่อย่างเงี้ยพลอยก็ทำยังไงดีก็ต้องตั้งสติบอกเลยก็คือช่วงนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่พลอย
คงของที่พลอยทำไว้ให้ลีนที่สุดนะคะก็คือตัว T-in ธุรกิจชานมไข่มุกที่พลอยทำอยู่เนาะก็คือพลอยพยายามตัดทุกอย่างเพื่อให้ลีนที่สุดคุยกับซัพพลายเออร์นะคะการสต็อกของก็คือสต็อกให้ลดลงเพราะว่าช่วงนั้นหลายร้านของพลอยคือโดนปิดเหมือนกันเพราะว่าล็อกดาวน์เนาะก็คือคนออกไปจากบ้านไม่ได้เลยสั่งของก็คือเป็น Delivery ยอดมันก็ลดลงแบบเป็นปกติอยู่แล้วนะคะก็เราก็เลยสต็อกของลดลงทำทุกอย่างให้ลีนที่สุดนะคะช่วงนั้นพลอยก็ยังจ่ายเงินพนักงานแบบ 100% เท่าเดิมอยู่นะคือพลอยมาเริ่มลีนเรื่องเงินเดือนพนักงานถ้ารวมทั้งหมดน่าจะประมาณ3 เดือนใช่คือทั้งโควิดที่ผ่านมาพลอยขอลดเงินเดือนพนักงาน3 เดือนมากที่สุดคือขอลด 20%นะคะนอกนั้นก็คือพยายามจ่ายให้เต็มเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนมีภาระต้องแบบต้องกินต้องใช้เนาะสิ่งที่พลอยทำเลยคือพลอยตัดเงินเดือนตัวเองเลยช่วง5-6 เดือนนั้นพลอยไม่ได้รับเงินเดือนเลยคือเพิ่งจะมาได้รับเงินเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเดือนตุลาคมนะคะก็เราต้องลีนที่สุดแล้วเราต้องรู้ว่าสิ่งอะไรที่สำคัญกับเราที่สุดนะคะก็เอาเฉพาะที่มันจำเป็นจริงๆเพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ได้เนาะก็ตอนนั้นสิ่งที่จำเป็นของพลอยจริงๆก็คือปากท้องของพนักงานนะคะของทุกคนที่จะอยู่ยังไงแล้วก็ของลูกค้าแล้วก็คือสามารถช่วยเหลือยังไงซัพพอร์ตยังไงได้บ้างโคยอดหนี้บางอย่างไว้ซัพพอร์ตของก่อนหรือว่ามีอะไรก็คือคุยอันนี้คือก็พยายามลีนของตัวทีมให้ทุกอย่างสามารถดำเนินต่อไปได้โดยที่ไม่มีปัญหาในระยะกลางถึงยาวนะคะคือตอนนั้นคือของทีมนะค่อนข้างแบบโอเคละแต่ว่าเราก็จะไม่รู้ว่ามันจะยาวไปถึงอีกแค่ไหนใช่ไหมคะยอดของเราก็ลดลงเรื่อยๆทีนี้มันก็จะมามีช่วงที่เป็นเริ่มเปิดล็อกดาวน์อันนี้พลอยต้องบอกเลยว่าธุรกิจพลอยโชคดีค่อนข้างโชคดีกับสถานการณ์ในตอนนั้นเพราะว่าธุรกิจของพลอยก็คือเป็นธุรกิจใช่ไหมคะธุรกิจที่ขายธุรกิจอีกทีหนึ่งช่วงที่เริ่มเปิดล็อกดาวน์คนก็เริ่มกลับมาซื้อแฟรนไชส์คือตอนช่วงเดือนนั้นพลอยได้สาขาแบบเพิ่มขึ้นหลายสาขามากเลยนะคะเพราะว่าคนเขาก็คือจะเริ่มกลับมาทำงานแล้วเนาะก็คือเริ่มกลับไปขายแฟรนไชส์อะไรแบบนี้นะคะแต่ทีเนี้ยพลอยมองแล้วว่าจากยอดที่มันลดแบบเยอะมากๆแล้วการที่พลอยจะมีแค่ตัวทีมตัวเดียวมันไม่พอแต่ตอนนั้นบอกเลยว่ามันมีช่วงที่พลอยแบบนิ่งไปเลยแบบไม่คิดอะไรเลยเพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆตอนนั้นทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาที่คิดไม่ออกมันคิดไม่ออกจริงๆแล้วพลอยก็เข้าใจแล้วว่าคนที่แบบคิดไม่ออกเวลาที่ให้ทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นมันเป็นปัญหาที่เราก็เจอครั้งแรกแล้วก็ประสบการณ์เราก็ยังน้อยเนาะในการดีลกับทุกอย่างทั้งทุกอย่างค่ะตอนช่วงเวลานั้นที่เราจะดำเนินธุรกิจไปเนาะเราก็เลยแบบพลอยขอลีฟตัวเองเพื่อมาอยู่กับตัวเองเลยประมาณ1-2 เดือนนะคะที่แบบว่าไม่ทำงานอะไรเลยช่วงนั้นเดี๋ยวพลอยจะไปเล่าแยกไปอีกคลิปหนึ่งว่าและแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะว่าช่วงโควิดพลอยมีวิธีในการจัดการกับใจตัวเองยังไงแล้วก็มีวิธีในการจัดการกับงานของตัวเองยังไงนะคะอันนั้นน่าจะเป็น2 เดือนแรกในชีวิตที่พลอยแบบได้พักคือต้องเข้าใจก่อนว่าพลอยออกจากบ้านตั้งแต่อายุ14ใช่ไหมคะคือตั้งแต่เด็กก็คือดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กไปเรียนกรุงเทพคนเดียวไปเมืองนอกนะคะคนเดียวแล้วก็คือทำทุกอย่างมาตลอดเรียนจบปตรีปุ๊บต่อโททันทีจบปโทปุ๊บกลับมาทำงานทันทีทำงานแป๊บเดียวเริ่มทำธุรกิจคือทุกอย่างมันรันมาแบบนี้จนพลอยรู้สึกว่ามันเบิร์นเอาท์ไปหมดตอนนั้นคือบอกเลยแบบเบิร์นเอาท์มากแต่เราก็คือเลือกที่จะโอเคเราเรียนทำอะไรไม่ได้นะจุดนั้นเราหยุดทุกอย่างไว้นะคะทีเนี้ยช่วงที่พลอยหยุดทุกอย่างไว้มันก็เป็นช่วงที่พลอยกลับมาโฟกัสข้างในของตัวเองช่วงนั้นเป็นช่วงพลอยจะบอกเลยว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีค่ากับชีวิตพลอยมากๆแล้วมันจะเป็นสารตั้งต้นที่จะมีค่ากับอนาคตของพลอยอีกยาวนานเลยเพราะว่าการกลับมาโฟกัสแบบข้างในของตัวเองค่ะมันเป็นการได้แบบกลับมาดูแลว่าเฮ้ยใจไหวไหมคือสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันคือใจว่าเราต้องกลับมาฮีลตัวเองยังไงนะคะช่วงนั้นพลอยก็ค่อนข้างฮีลตัวเองเยอะมากก็คือแบบกินอาหารดีออกกำลังกายคือทุกอย่างแบบประมาณนั้นคือทำจิตใจให้มีความสุขแบบนิ่งๆคือไม่ได้แบบโลดผลเพราะว่าช่วงนั้นมันก็คือเริ่มคงสภาพของ T-in ได้แล้วเนาะแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันไม่รู้จะจบไปอีกนานแค่ไหนทีนี้หลังจากที่พลอยฮีลตัวเองประมาณ2 เดือนนะคะเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องหารายได้เพิ่มมันเป็นจุดที่แบบพลอยอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าพลอยเครียดมากนะคะพลอยก็เลยมองว่าตอนนั้นพลอยจะทำอะไรได้บ้าง
มันก็เลยเกิดธุรกิจตัวใหม่ขึ้นมานะคะที่ทุกคนกำลังจะรู้จากในคลิปนี้นะคะคือต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาที่พลอยจะเริ่มทำธุรกิจพลอยจะไม่เริ่มจากการใช้เงินคือพลอยจะไม่คิดว่าเราต้องลงทุนแบบโห10 ล้าน20 ล้านอ่ะ500,000 1 ล้านเงี้ยพลอยจะไม่คิดจากเงินเลยพลอยจะคิดว่าของที่พลอยมีอยู่คืออะไรบ้างนะคะและไอ้ของพวกนี้มันสามารถเอาไปต่อยอดให้มันแบบเป็นเงินขึ้นมาได้ยังไงนะเพราะเราไม่ค่อยเชื่อเรื่องการใช้เงินลงทุนแล้วแบบได้เงินเอาจริงๆอันนั้นมันอาจจะเป็น mindset สำหรับ investor แต่ของพลอยคือ mindset สำหรับคนทำธุรกิจนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ธุรกิจของพลอยทุกตัวคือเริ่มจากศูนย์เนาะก็พลอยก็เลยมองแล้วว่างั้นพลอยมีประสบการณ์ในการทำแฟรนไชส์อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำพวกbeverage อยู่แล้วทีเนี้ยพลอยก็เลยมองว่าโอเค beverage มันได้กำไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีตัวที่เป็นอาหารที่มันจะมาจิ้นเยอะกว่านะคะเราจะทำยังไงให้เราสามารถขายอาหารให้เราสามารถขายแฟรนไชส์อาหารได้พลอยก็มองเลยว่าตอนนั้นพลอยมีอะไรบ้างตอนนั้นพลอยเริ่มจากครัวที่บ้านเลยนะคะอันนี้พูดจริงๆเลยคือครัวที่บ้านบอกมาว่าไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งนั้นเพราะจะเริ่มธุรกิจนี้จากศูนย์นะคะทีอินเพราะยังเริ่มจากแบบเงินหลักหมื่นเนาะแต่ตัวนี้คือเริ่มหลักศูนย์เลยนะคะก็พลอยก็ที่บ้านตอนนั้นก็คือมีแม่บ้านอยู่หลายคนนะคะแล้วก็มีพนักงานด้วยอยู่อีกหลายคนทีนี้เราก็ต้องแบบเขาก็เริ่มว่างเนาะทีอินอะไรอย่างเงี้ยยอดก็ลดลงใช่ไหมคะพลอยก็เริ่มให้เขาลองทำอาหาร Delivery ใช่มันเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็ตัวที่พลอยได้มาที่พลอยเริ่มทำพลอยก็มองแล้วว่าตลาดอ่ะมันต้องการอะไรคืออะไรที่จะทำให้เราสามารถแตกต่างจากคนอื่นในท้องตลาดทั้งหมดได้คือถ้าจะพลอยไปขายพวกแบบอาหารตามสั่งเงี้ยโหคือคนเยอะมากเลยอาหารแบบก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเยอะชาไม่ต้องพูดถึงเยอะมากคืออะไรที่เราจะขายได้ในตอนนั้นเราขายได้เลยคือพอยตอนแรกหม่าอยากจะทำอาหารวีแกนแล้วพอยบอกว่าหม่าตลาดมันนิชมากคือมันไม่ตอบโจทย์แมสแล้วพอยเป็นคนที่ทำอะไรพอยทำแมสเนาะทีนี้พอยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นที่หม่าพอยอะค่ะก็คือเรียนจบจากญี่ปุ่นมาอยู่แล้วหม่าพอยจบโตไดแล้วก็เรียนที่ญี่ปุ่น5 ปีนะคะแล้วพอยเองก็คือจบจากญี่ปุ่นคือเรามีแบบโนฮาวแล้วเราก็มีประสบการณ์ในการแบบทำอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะทีนี้พลอยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมาเริ่มเลยค่ะคือลองทำอาหารญี่ปุ่นขายจากครัวที่บ้านดูทีนี้ก็มาก็รีเสิร์ชอยู่นะคะมาคือเคยทำมาตอนที่เรียนจบปโทมาไปทำเป็น R&D ของบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะคะในประเทศไทยซึ่งเวลานั้นคนที่จบ R&D มาจากแบบโทไดคือ The University of Tokyo ก็คือน้อยมากๆแล้วก็คือหม่าก็คือไปได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาก็เลยมาเริ่มรีเสิร์ชเลยว่าจะทำอาหารยังไงก็มาก็ดูคลิปญี่ปุ่นด้วยแล้วจริงๆจะต้องบอกก่อนว่ามาพอยคือตอนที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะคือเขาก็จะมีบางช่วงที่ต้องมาอยู่กับโฮสต์แฟมิลี่เนาะซึ่งเขาก็จะสอนอาหารญี่ปุ่นมาอยู่แล้วมาพอยมีแบบทักษะในการทำอาหารอาหารไทยอะไรเงี้ยปกติอยู่แล้วทีนี้เราก็เลยให้หม่าค่ะดูเมนูต่างๆใดๆมาแล้วก็เอามาลองทำดูในจังหวะแรกนะคะอันนั้นก็คือให้ลองปรับรสชาติทำอะไรไปก่อนอันนั้นพลอยก็บอกว่าโอเคหม่าได้มาสักประมาณตอนนั้นน่าจะ20เกือบ20 เมนูนะคะพลอยบอกว่าเปิดขายเลยเพราะว่าเรามีประสบการณ์กับการทำ Delivery ของFood Panda อะไรอยู่แล้วในสุพรรณนะคะตอนนี้คือพลอยเริ่มต้นที่สุพรรณด้วยนะไม่ใช่ในกรุงเทพนะคะแล้วก็เราก็เริ่มขายจาก Food Panda ปรากฏว่าอาทิตย์แรกให้แม่บ้านขายนะคะให้แม่บ้านทำเดี๋ยวพลอยจะบอกว่าทำไมมันถึงง่ายมากถึงสามารถปล่อยให้แม่บ้านทำได้นะคะก็อาทิตย์แรกขายได้ 17,000 บาทคือพลอยบอกเลยว่าพลอยมองไว้ตอนแรกแล้วว่าพลอยจะทำอะไรที่จะไม่มีมาร์เก็ตติ้งเลยนะคะพลอยจะลองปล่อยให้มันแบบเป็นออร์แกนิกด้วยตัวของมันเองเพราะว่าเราจะลองดูว่า worst case ที่สุดถ้าพลอยจะเอาไปขายแฟรนไชส์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะปรากฏว่าเราขายได้แบบหลักหมื่นแล้วหลังจากนั้นก็คือหลักหมื่นต่ออาทิตย์มาเรื่อยๆเลยนะคะทีนี้เราก็บอกเฮ้ยหม่ามันเวิร์กมากมันเวิร์กกับที่พลอยคิดมากเพราะว่าสิ่งที่พลอยบอกแล้วคือมันคืออาหารญี่ปุ่นถูกไหมคะอาหารญี่ปุ่นคือจะถามว่าหากินง่ายก็คือง่ายกว่าอาหารแบบแปลกๆหลายๆประเทศเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นจุดขายเลยคืออาหารของเราอะค่ะเป็นอาหารราคาถูกคือเราเมนูหนึ่งอะไม่เกิน100 บาท
นะคะคืออยู่ที่79 89 99ประมาณนี้ถ้าเป็นเซตมีน้ำซุปมีผักมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็อยู่ที่139 บาทคือพอยมองแล้วว่าเฮ้ยการทำอาหารเพราะอยากให้มันเป็นเดลี่การทำเป็นอาหารญี่ปุ่นที่สามารถแบบทานได้ทุกวันทานได้เป็นแบบปกติราคาถูกอร่อยแล้วก็เร็วการที่มันเมนูของเราแต่ละตัวค่ะเราก็จะดึงเมนูตัวที่เป็นเหมือนอาหารข้าวผัดกะเพราข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยข้าวผัดซีอิ๊วอาหารที่เป็นเหมือนแบบอาหารตามสั่งของญี่ปุ่นอาหารตามสั่งของไทยมาทำในตัวของชิบุย่าคาเฟ่อุ้ยพูดชื่อแล้ว ก็คือชื่อชิบุย่าคาเฟ่นะคะก็เราก็เลยเอาตัวพวกอาหารที่มันเป็นแบบอาหารพื้นฐานอาหารเบสิกนะคะแกงกะหรี่อะไรแบบเนี้ยหมูทอดทงคัตสึด้งนะคะแบบคาราเกะตัวที่มันแบบเป็นใครๆก็คิดอะไรไม่ออกก็คือสั่งอาหารพวกนี้อยู่แล้วมันก็เลยเป็นเมนูที่ไม่ได้นิชเป็นตลาดแมสนะคะปรากฏว่าก็คือขายดีมากทีนี้พอยจะบอกว่าทำไมพอยถึงปล่อยให้แม่บ้านทำได้นะคะต้องบอกก่อนว่าตอนที่พอยอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยพอยก็ทำงานพาร์ทไทม์เนาะทำงานพาร์ทไทม์มา5 ร้านอาหารซึ่งตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้แบบว่าอยากได้เงินด้วยแต่ว่าอยากกินอาหาร ฟรี ตอนนั้นแบบไปทำงานร้านอาหารไทยเพราะว่าอยากทานอาหารฟรีนะคะเพราะว่าถ้าซื้อก็คือแบบเสียตังค์ด้วยแล้วก็แบบซื้อที่มันไม่ใช่ร้านอาหารไทยก็ไม่อร่อยด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารฝรั่งเศสอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีนะคะทีนี้เราจะรู้เลยว่าระบบของญี่ปุ่นมันจัดการแบบให้ทุกคนไม่ต้องจำแล้วก็จัดการง่ายมากโดยการที่การบริหารในร้านนะคะเขาจะมีระบบมาทั้งหมดอยู่แล้วแล้วการที่พาร์ทไทม์ไปทำสามารถนำพวกนั้นออกมาใช้แล้วก็ทำได้เลยคือเรียนรู้แค่แป๊บเดียวไม่ต้องรู้ว่าตวงช่างตวงวัดอะไรยังไงนะคะแต่ว่ารู้แค่ว่าหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ทอดเลยหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็มาเวฟเลยหยิบอันนี้ออกมาอุ่นเลยหยิบอันนี้ออกมาผัดเลยคือทุกอย่างมันง่ายมากๆเราก็เลยเอาไอเดียตัวนั้นนะคะมาทำกับชิบุย่าคาเฟ่ก็เลยเอาทุกอย่างสมมุติหมูหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แพ็คให้เป็นแบบเป็นชุดๆทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็แกงกะหรี่เราก็ทำไว้ให้เลยเป็นทั้งแบบเป็นเนื้อเป็นน้ำทุกอย่างคือพร้อมไก่ทอดพวกหมูทอดพวกไก่ทอดนะคะคือเราทอดไปให้แล้วด้วยเป็นแบบฮาฟนะคะทอดประมาณแบบ 50% คือถ้าเกิดลูกค้านำไปก็คือไปสามารถฉีกซองแล้วก็เทลงกระทะน้ำมันร้อนได้เลยทีนี้ก็คือง่ายมากเราเลยบอกว่าเมนูหนึ่งสามารถทำได้5 ถึง 10ภายใน 5-10 นาทีไม่เกิน10 นาทีนะคะก็คือสามารถเสิร์ฟได้เลยเพราะว่าเราแบ่งโอเปอเรชั่นครึ่งหนึ่งมาทำที่โรงงานอยู่แล้วที่ของบริษัทอยู่แล้วนะคะทีนี้เวลาที่ลูกค้ารับไปปรากฏว่าเดี๋ยวก่อนแม่บ้านพลอยเนาะพูดถึงแม่บ้านพลอยก็คือสามารถทำได้เลยทุกอย่างซอสค่ะเราก็คือจะเตรียมแบบใส่วัตถุดิบใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปในซอสแล้วเขาแค่ช่างว่ามันใช้อันนี้40 กรัมนะ50 กรัมนะแค่นั้นคือจบเพราะทุกอย่างเราผสมมิกซ์ลงไปในขวดเดียวอยู่แล้วประมาณนี้เนาะแล้วก็คือเขาก็สามารถทำได้เรื่อยๆพลอยก็ให้แม่บ้านพลอยเปิดฟู้ดแพนด้าไว้เวลาที่เขาแบบไม่ยุ่งมากนะคะแล้วก็ตอนที่ช่วงที่ยุ่งมากๆทำงานบ้านหรือทำงานอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็ให้เขาปิดฟู้ดแพนด้าไปก็ขายแบบนี้ค่ะมาเรื่อยๆจนครบ1 เดือนแล้วพลอยก็บอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีโอกาสมากเลยคือเรามองมาตั้งแต่ต้นเลยจริงๆพอยแพลนมาตั้งแต่ต้นเราพอยจะขายแฟรนไชส์แต่พอยแค่อยากเทสตลาดก่อนว่า result มันจะเป็นยังไงเนาะปรากฏว่าพอยก็เริ่มโพสต์ขายแฟรนไชส์เลยนะคะจาก Facebook ส่วนตัวก่อนเนาะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นตามชื่อคลิปนะคะพอยก็สามารถขายแฟรนไชส์ได้30 สาขาภายใน1 เดือนแรกนะคะคืออันเนี้ยเราก็ดีใจมากคือพอยก็คิดว่ามันน่าจะขายได้แต่ไม่คิดว่าจะแบบขายได้ดีขนาดนี้แล้วก็คือตอนของที่อินเราไม่ได้ขายได้เร็วขนาดนี้สาขาแรกกว่าที่พอยจะได้ค่ะก็10 วันเนาะเปิดทีนมาแล้ว10 วันถึงจะขายได้อันนี้พอยโพสต์ไป2 ชั่วโมงได้สาขาแรกนะคะแล้วก็ภายใน1 เดือนเราก็ได้มาครบ30 สาขาเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงแรกๆเราก็จะมีราคาโปรโมชั่นให้มันก็เลยเร็วมากๆตอนนี้จะอยู่ที่สาขาละ 30,000 บาทคือ 30,000 บาทได้แบบวัตถุดิบไปทดลองทำด้วยนะคะมีโน้ตฮาวต่างๆแล้วก็สามารถรับวัตถุดิบจากบริษัทได้ด้วยคือเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นคนทำพอยเห็นว่าแบบคื
คือคนทำหลายคนอ่ะเขาทำอาหารไม่เป็นเนาะลูกค้าแฟรนไชส์ของแฟรนไชส์ซีต่างๆของเขาอ่ะทำอาหารไม่เป็นแล้วก็แบบอยากเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นซึ่งเขาสามารถเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ส่งฟีดแบ็กส่งรูปอะไรกลับมาให้ดูบอกเฮ้ยอร่อยมากเลยลูกค้าชมว่าอร่อยมากเลยเราก็คือดีใจมากนะคะเราทำทุกอย่างให้แบบมันง่ายมากๆจริงๆในตอนนี้เนาะก็คือเราก็คือเริ่มทำมาเรื่อยๆตอนนี้น่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะเพราะพลอยเพิ่งครบ30 สาขาไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มกลับมาที่โปรดักชันตอนนี้ก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักมากเพราะว่าตอนของที่เป็นชาค่ะทุกอย่างมันค่อนข้างเป็นของแห้งเนาะตอนนี้ค่ะมันจะเริ่มแบบมีของสดต้องซื้อไก่สดผักสดทุกอย่างแบบมาทำนะคะก็เลยเป็นเรื่องโปรดักชันหลังบ้านที่แบบพลอยก็คือต้องจัดการอยู่พลอยก็เลยหายไปช่วงโควิดที่แบบหายไปทำอะไรนะคะก็คือไปทั้งไปดูแลใจตัวเองด้วยแล้วก็ทั้งมาทำธุรกิจตัวใหม่ด้วยซึ่งตอนนี้พลอยก็ค่อนข้างแฮปปี้มากเพราะว่าถือว่าเราสามารถกลับมาได้แล้วในช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะที่เป็นสถานการณ์แบบอย่างเงี้ยที่มันเป็นวิกฤตอยู่แล้วพลอยสามารถแบบพลิกสถานการณ์ของบริษัทสถานการณ์ของพนักงานทุกคนกลับมาให้มีงานทำแบบอย่างเยอะมากๆงานหนักมากแล้วก็ทุกคนกลับมาได้เงินเดือนเท่าเดิมทุกอย่างมีความมั่นคงทุกคนแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเราจะช่วยเขาได้ตอนแรกพลอยบอกเลยว่าย้อนกลับไปเวลาจุดที่พลอยยังคิดไม่ออกว่าพลอยจะทำอะไรอะค่ะบอกเลยว่าตอนนั้นมันยากมากเลยนะมันยากแบบว่าเราจะพาเขาไปรอดไหมคือมันก็มีเสียงอยู่ในใจว่าแบบไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าให้เราย้อนกลับไปในเวลานั้นนะบางครั้งตอนนี้ยังมาย้อนกลับไปเพราะยังแบบน้ำตาไหลเลยนะคือมันหนักมากเลยจริงๆนะคะแต่ว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วอะมันก็proof แล้วพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถทำได้แล้วมันเป็นการแบบพลิกวิกฤตจริงๆด้วยไม่ใช่แค่แบบว่าการเริ่มต้นธุรกิจใหม่มันมาจากแบบว่าเรามีภาระต่างๆมากมายเงินเดือนพนักงานทุกอย่างค่าเช่าอะไรต่างๆนะคะก็กลับมาได้แล้วก็เป็นการกลับมาที่จะขยายไลน์จากเครื่องดื่มมาเริ่มเป็นอาหารนะคะก็เริ่มต้นที่อาหารญี่ปุ่นเนาะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังสำหรับประสบการณ์ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะว่าพลอยไปสร้างธุรกิจอะไรแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงนะคะก็เข้าไปสอบถามได้นะคะที่@tinนะคะก็ยังใช้แอดมินกลุ่มเดิมทุกอย่างกลุ่มเดิมเพราะว่าเราเพิ่มงานให้ทุกคนทำเนาะแล้วก็เพิ่มเงินให้มากขึ้นนะคะสามารถหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะคะว่าโอเคถ้าเกิดเวลาที่มันเดี๋ยวขอแถมเวลาที่ทุกอย่างมันเริ่มเซตเทิลแล้วอะเราสามารถระบบอะมันเซตเทิลแล้วอะค่ะคนมันสามารถ run follow ต่อไปได้ถูกไหมเราก็สามารถเพิ่มบางอย่างให้เขาทำมันก็จะไม่รู้สึกว่าหนักขึ้นเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นระบบอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เริ่มต้นเลยที่สำคัญที่สุดก็คือการวางระบบเนาะแล้วก็ถ้าเกิดหรือว่าสนใจอยากจะเข้าไปดูก่อนนะคะก็เข้าไปดูที่ชิบุย่าคาเฟ่นะคะเป็นภาษาอังกฤษชิบุย่าแล้วก็คาเฟ่ภาษาไทยนะคะเดี๋ยวค่อยฝากลิงก์ไว้ในใต้คลิปนี้ด้วยละกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาแล้วก็หลังไมค์มาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ช่วงโควิดนะคะแบบว่าจะแก้ไขปัญหายังไงคือพลอยแบบว่าถ้าช่วยได้พลอยก็พยายามช่วยให้คำแนะนำเนาะก็มีหลายคนที่พลอยแบบว่าให้คำแนะนำไปนะคะในช่วงโควิดนี้เนาะแล้วก็ยังไงก็ตามก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกคนสู้ๆนะคะในช่วงโควิดเราต้องรอดนะคะแล้วก็รอดอย่างดีด้วยนะคะตอนนี้พลอยก็กลับมาได้แล้วแต่ก็ไม่ลืมช่วงเวลาที่มันยากลำบากนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามแล้วก็เข้ามาดูเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสคลิปหน้าซึ่งช่วงนี้พลอยจะกลับมาอัพคลิปถี่ขึ้นแล้วแหละเพราะว่าเริ่มมีเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะโอเคค่ะลืมบอกไปนะคะถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะเปิดชิบุย่าคาเฟ่นะคะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะก็ถ้าติดต่อไปทางแอดมินนะคะหรือว่าจะติดต่อไปโทรศัพท์ไปอะไรก็ตามนะคะให้บอกด้วยว่าติดตามมาจากในคลิป YouTube นะคะแล้วก็พลอยจะได้เตรียมวัตถุดิบเพิ่มให้นะคะแถมไปให้เยอะๆเลยนะคะสำหรับเฉพาะคนที่แจ้งนะคะว่าติดตามมาจากคลิปใน YouTube นะคะแล้วเจอกันค่ะ